อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นี่ตอนนี้เราจะมาชม PowerPoint ขั้นตอนการอาบน้ำละหมาดเสนอโดยอาจารย์ณัฐพงศ์ กาญจนฉายาจัดทำโดยนายรุดวาน ลาเตละรหัส 5820160149 เลขที่ 15 กลุ่มที่ 1 งานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา 263536 หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครูสาระบัญ สิ่งที่จำเป็นต้องปฏิบัติในการทำวุดุอาบน้ำละหมาด 1. ล้างมือตลอดถึงข้อมือทั้งสองข้าง 2. บ้วนปากพร้อมกับสูดน้ำเข้าจมูกแล้วสั่งออก 3. ล้างใบหน้าให้ทั่วทั้งใบหน้า 4. ล้างมือตลอดจนถึงข้อศอก 5. เช็ดศีรษะ 6. เช็ดใบหูทั้งสองข้าง 7. ล้างเท้าทั้งตลอดถึงข้อเท้าทั้งสองข้าง 7. ต้องเรียงทำตามลำดับขั้นตอนที่ได้กล่าวมาอย่างต่อเนื่องในแต่ละขั้นตอนจากขั้นตอนการอาบน้ำละหมาดนี่คือข้อ 1 คือล้างมือตลอดถึงข้อมือทั้งสองข้างดังรูปภาพที่นักเรียนได้ชมดังต่อไปนี้รูปที่ 2 คือบ้วนปากพร้อมกับสูดน้ำเข้าจมูกแล้วสั่งออกรูปที่ 3 ล้างใบหน้าให้ทั่วทั้งใบหน้ารูปที่ 4 ล้างมือตลอดจนถึงข้อศอกดังเห็นในภาพรูปที่ 5 เช็คศีรษะรูปที่ 6 เช็คใบหูทั้งสองข้างรูปที่ 7 ล้างเท้าทั้งตลอดถึงข้อเท้าทั้งสองข้างรูปที่ 8 ต้องเรียนทำตามลำดับขั้นตอนที่ได้กล่าวมาอย่างต่อเนื่องในแต่ละขั้นตอนดังรูปข้างล่างนี้إلا صلاتي ما أخليها هي حياتي ودنيتي فيها إلا صلاتي ما أخليها هي حياتي دنيتي فيها إلا صلاتي ما أخليها هي حياتي ودنيتي فيها وعد أصلي فرضي بوقتهاถึงหน้านี้เรามาชมวิดีโอหรือวิดีทัศน์ขั้นตอนการอาบน้ำละหมาดเชิญชมเลยครับครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ jumpa lagi insyaallah see you next time wa ila liqa fil fursa ukhra insyaallah แล้วโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ